จากเพจ Facebook Animal Systematic Research Unit ที่ได้ขอเชิญชวนคนไทยและเครือข่ายนักวิจัยหอยจากทั่วโลกรวมกันโหวตหอยเรืองแสงของไทยจากผู้เข้าแข่งขันรอบสุดท้าย5ชนิดทั่วโลกให้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหอยและหมึกนานาชาติประจำปี 2024 ทั้งนี้นะครับหอยชนิดที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกนำไปวิเคราะห์และผลิตข้อมูลจีโนมฉบับเต็มต่อไปโปรดกดเลือกชนิดและต้องการยืนยันการโหวตในอีเมลที่ได้รับอีกด้วยหากไม่มีการยืนยันการโหวตในอีเมลเสียงโหวตจะไม่ถูกนับคะแนนขอแรงรวมพลังคนไทยช่วยกันโหวตหอยเรืองแสงของไทยให้ไปสู่ระดับโลกยังไงก็ช่วยกันโหวตกันด้วยนะครับ